กิฟแล้วก็คนหลายๆคนเนี่ยชอบภาพโทนสีฟิล์มมากแต่กิฟก็สงสัยขึ้นมาว่าทำไมเราถึงชอบภาพสีฟิล์มกันไม่นับเรื่องสีสวยนะคือในยุคนี้ที่เราถ่ายภาพได้ตรงกับตาเห็นได้แล้วอะทำไมเราถึงยังวนเวียนอยู่กับภาพสีฟิล์มกันเวลาเราได้นั่งดูรูปเก่าๆได้ฟังเพลงที่ไม่ได้ฟังนานแล้วมันรู้สึกดีเนาะระหว่างที่กิฟกำลังหาคำตอบเนี่ยกิฟก็บังเอิญไปเจอคลังวิดีโอออนไลน์ที่เก็บวิดีโอตั้งแต่สมัย60 70อะไรพวกนั้นเลยคือกิฟเกิดไม่ทันภาพแบบเนี้ยแต่พอดูมันก็อดรู้สึกไม่ได้นะว่ายุคนั้นอะไรมันดูแบบเรียบง่ายดีจังเลยดูแล้วมันก็คิดถึงสมัยตัวเองเด็กๆเหมือนกันนะสมัยแบบไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวแข่งกันก่อภูเขาทรายกับน้องว่าใครสูงกว่ากันดูการ์ตูนช่อง 9แล้วก็ไปซื้อเทปคาสเซ็ตเพลงดิจิมอนใน7-Eleven เอามาร้องที่บ้านดูแล้วมันก็คิดถึงความหลังดีnostalgia คือคำที่ใช้อธิบายความรู้สึกพวกนี้คำนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่18แหละตอนนั้นเขาถือมันเป็นโรคที่เจอในหมู่ทหารสวิสที่ไปรบแล้วเกิดอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า nostalgia ไม่ใช่โรคแล้วเป็นแค่ภาวะอารมณ์อย่างหนึ่งของมนุษย์นักจิตวิทยาบอกว่าถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันช่วยทำให้เราสุขภาพจิตดีขึ้นด้วยนะช่วยคลายเครียดคลายเหงาและการได้รายความหลังกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็ช่วยทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อารมณ์เชิงบวกซะทีเดียวคือถ้ามากๆเข้ามันก็กลายเป็นแบบหนีความจริงเนาะเป็น escapism แล้วก็มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจก็คือ peak and rule เป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาของนักจิตวิทยารางวัลโนเบลชาวอิสราเอลท่านหนึ่งแนวคิดของมันก็คือสมองมนุษย์จะจำเหตุการณ์หนึ่งได้แค่2ส่วนหลักๆก็คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องราวนั้นๆไม่ว่าจะเป็นดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุดแล้วก็อีกส่วนนึงคือตอนจบเอา2อย่างเนี้ยมารวมกันแล้วหารเฉลี่ยก็จะเกิดเป็นข้อสรุปสำหรับเหตุการณ์นั้นๆที่เราเก็บไว้ในสมองของเราเพราะอย่างนี้หลายๆคนถึงชอบไปเที่ยวแบบลำบากนะเพราะว่าอย่างไปเดินเขาแบบเนี้ยไอช่วงเดินก็เหนื่อยนะแต่ว่าพอไปถึงจุดหมายเท่านั้นแหละโอ้โหอย่างฟินแล้วพอเรากลับบ้านมาเราก็จะจำไอตอนลำบากไม่ได้เลยเราจะจำได้แค่ตอนที่ฟินแล้วก็ตอนจบมันไม่ใช่การเอาทุกๆนาทีของเหตุการณ์นั้นมาหารเฉลี่ยมันเอามาแค่2ส่วนเท่านั้นเองพูดง่ายๆก็คือสมองเราอาจจะเชื่อถือได้ไม่มากเท่าไหร่ในเรื่องของความถูกต้องในการจำสิ่งต่างๆในอดีตมันมักจะสวยงามกว่าความเป็นจริงหรือดราม่ากว่าความเป็นจริงอยู่นิดนึงถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่าถูก romanticize ถูกทำให้โรแมนติกขึ้นส่วนตัวกิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเหมือนกันที่กิ๊บใช้ในการแต่งภาพเพราะกิ๊บรู้สึกว่าสมองเราก็ทำงานแบบนั้นเหมือนกันในเมื่อเราถ่ายภาพเพื่อบันทึกความทรงจำเราจะโรแมนติไซซ์มันอีกสักหน่อยมันคงไม่เป็นไรมั้งแต่ก็อันนี้แล้วแต่คนนะแล้วก็แล้วแต่จุดประสงค์ในการเอาภาพไปใช้ด้วยโอเคกลับมาพูดเรื่องภาพถ่ายสีฟิล์มกันบ้างกิ๊บเดาเอาว่าที่เราชอบภาพถ่ายสีฟิล์มกันเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่านอสตัลเจียนี่แหละคือคนยุคกิ๊บหรือแก่กว่ากิ๊บและพี่ๆทั้งหลายเวลาเรากลับไปดูภาพสมัยที่เราเด็กๆที่พ่อแม่ถ่ายไว้มันมักจะเป็นภาพฟิล์มเพราะว่ายุคนั้นคนยังใช้กล้องฟิล์มกันอยู่ก็คงไม่แปลกมั้งถ้าเราจะเอาความสดใสวัยเด็กของเราเนี่ยไปผูกติดกับภาพสีฟิล์มและอยู่ในยุคที่ภาพถ่ายเนี่ยมันชัดมากๆชัดซะจนมันดูยังไงอะมันชวนให้อึดอัดเหมือนกันนะบางทีเพราะว่าชีวิตจริงเราก็ไม่ได้มองเห็นอะไรโฟกัสขนาดนั้นอะเวลาเราคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยดูขุมขนแบบชัดมากเลยว่ะแกคือมันดูดิจิตอลมันดูไม่ออร์แกนิกไม่อนาล็อกเหมือนเดิมเพราะงั้นคนทำมีเดียหลายๆคนเนี่ยก็เลยมักจะสรรหาสารพัดวิธีมาเพื่อลดทอนในความดิจิตอลตรงนี้ลงเช่นใส่เกรนเข้าไปในภาพใส่แสงรั่วไลท์ลีกแต่งสีออกมาให้เหมือนฟิล์มหรือไม่ก็ใส่ diffusion filter ทำให้ภาพมันฟุ้งๆไม่คมกริบจนเกินไปเป็นต้นกิ๊บก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ชอบทำอะไรแบบนี้
แต่ถามว่ากิฟและคนเหล่านั้นไม่ชอบภาพคมคุณภาพดีๆเหรอก็ไม่เชิงนะเพราะว่าในการทำงานยุคนี้เนี่ยภาพที่จะเอาไปทำมาหากินได้มันก็ต้องเป็นภาพที่คุณภาพโอเคไงแต่ว่าถ้าพูดถึงถ่ายเล่นเนี่ยกิฟรู้สึกว่าความเป๊ะขนาดนั้นอ่ะมันเล่าเรื่องบางอย่างไม่ได้มันต้องบกพร่องนิดนึงอ่ะมันถึงจะเล่าได้หนึ่งในนั้นกิฟว่าก็คือนอสตัลเจียนี่แหละโอเคความคมชัดกับคุณภาพไฟล์ไม่ใช่หน่วยวัดคุณค่าของภาพเพียงอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันการแต่งภาพให้มันดูเก่าๆเอาไว้ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้ภาพเราสวยขึ้นเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วองค์ประกอบอย่างอื่นมันก็ยังสำคัญอะเนื้อหาในภาพองค์ประกอบแสงอะไรต่างๆนานาแล้วจริงๆเนี่ยคิดว่านอสตัลเจียมันก็น่าจะเกิดขึ้นเองอยู่แล้วไหมถ้าเวลาผ่านไปแบบอีก10-20 ปีต่อจากนี้แต่ที่คิดว่ามันน่าสนใจก็คือคนยุคเราจะเป็นยุคแรกเลยที่เราบันทึกความทรงจำได้ชัดเจนขนาดเนี้ยชัดแบบชัดมากคิวก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าอีก10-20 ปีต่อจากนี้เวลาเราย้อนมาดูอันนี้มันจะรู้สึกยังไงจะรู้สึกเหมือนกับที่เรามองย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วไหมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันคือกิ๊บสนใจเรื่องนี้ก็เลยอยากมาทำคลิปชวนคุยทุกคนคิดเห็นว่าไงกันบ้างคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบภาพฟิล์มเหมือนกิ๊บนะหรือบางคนอาจจะใช้กล้องฟิล์มเลยด้วยซ้ำทุกคนคิดว่าอะไรทำให้มันมีเสน่ห์หรือว่าทำไมถึงชอบภาพโทนสีฟิล์มกันวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้ากลายเป็นประโยคประจำเลยนะมีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า